ท่านผู้ชมคดีการเมืองอีกคดีหนึ่งเมื่อวานองค์คณะผู้พิพากษาวินิจฉัยอุทธรณ์ของศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุดนะฮะกับทางนายฉลองเทิดวีรพงศ์นายภูมิสิทธิ์คงมีและนางนาทีรัชกิจประการ3อดีตสสภูมิใจไทยเป็นจำเลยที่1ถึง3ในคดีเสียบบัตรแทนกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ซึ่งเป็นการประชุมช่วงวันที่ 8 ถึง 11 มกราคม ปี 63 แล้วก็ปรากฏว่าจำเลยทั้ง 3 คนนี้เข้าร่วมประชุมนะฮะลงชื่อเข้าร่วมประชุมแต่ไม่อยู่ในที่ประชุมในวันนี้จำเลยทั้ง 3 คนก็มาฟังเมื่อวานนี้เดินทางมาฟังคำพิพากษานี่นะฮะก็คดีนี้ครับย้อนให้ฟังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่าจำเลยทั้ง3คนมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 172 จำคุกคนละ1 ปีลดโทษเหลือจำคุกคนละ9 เดือนไม่รอลงอาญาอันนี้อยู่ในศาลฎีกาของนักการเมืองแล้วทั้ง3คนนี้ก็อุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาขอให้ยกฟ้องและจำเลยทั้ง3ยื่นคำร้องขอสละประเด็นข้อต่อสู้ตามอุทธรณ์ทุกข้อและขอให้การรับสารภาพในชั้นอุทธรณ์และขอให้ลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษจำคุกเนี่ยนะคือพอมาชั้นอุทธรณ์แล้วเนี่ยข้อต่อสู้อะไรต่างๆไม่เอาละถอนละขอยอมรับเลยยอมรับผิดนะยอมรับผิดแต่ว่าก็ขอให้ลงโทษสถานเบาและถ้ามีโทษสถานเบาออกมาแล้วก็ขอให้รอการลงโทษจำคุกเอาไว้นี่นะฮะยังไงก็ตามแต่การพิจารณาขององค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เสียงข้างมากเห็นว่าที่จำเลยขอให้ลงโทษสถานเบานั้นนี่นะฮะโทษจำคุกคนละ1 ปีแล้วก็ลดโทษให้เหลือ9 เดือนเป็นการลงโทษในอัตราขั้นต่ำสุดตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้และยังลดโทษให้อีก1 ใน 4เป็นคุณแก่จำเลยทั้ง3มากแล้วไม่มีเหตุที่องค์คณะจะวินิจฉัยอุทธรณ์และเปลี่ยนแปลงนะคือที่เขาลงโทษจำคุก1 ปีแล้วก็ลดโทษให้เหลือแค่9 เดือนอันนี้มันต่ำสุดละมันลดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะเอาพูดง่ายๆส่วนที่ขอให้รอการลงโทษศาลเห็นว่าการที่ทั้ง3 คนดำรงตำแหน่งสสมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญร่างพระราชบัญญัติต่างๆสมาชิกคนหนึ่งย่อมมี1 เสียงในการออกเสียงลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญการออกเสียงลงคะแนนจะกระทำแทนกันมิได้ฉะนั้นการมอบบัตรประจำตัวให้คนอื่นไปใช้ออกเสียงลงคะแนนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ของสสนอกจากจะเป็นการทำลายความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อสสผู้นั้นแล้วยังเป็นการทำลายกลไกคุ้มครองความเป็นอิสระทำให้การแสดงเจตจำนงแทนประชาชนถูกควบคุมหรือบิดเบือนไม่เป็นไปตามคันลองของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยรวมทั้งกฎหมายร่างงบประมาณถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญที่จะให้รัฐบาลเอาเงินของแผ่นดินไปใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินนี่นะฮะถ้าไม่ผ่านความเห็นชอบหรือเกิดความล่าช้าย่อมส่งผลกระทบถึงการบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมศาลให้เหตุผลไว้ดีว่าคุณเป็นสสนะคุณเข้ามาทำหน้าที่นะครับแต่การที่คุณให้คนอื่นไปลงคะแนนให้เนี่ยที่สุดแล้วมันหมายถึงว่าคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่ทำลายความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้และยิ่งเป็นการพิจารณางบประมาณซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดินที่ต้องเอามาใช้บริหารราชการแผ่นดินคุณกลับให้คนอื่นไปลงคะแนนให้อีกนี่อันนี้แปลความแบบนี้ฉะนั้นแม้ต่อมาจำเลยทั้ง3รู้สำนึกในการกระทำความผิดโดยให้การยอมรับสารภาพและไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนทั้งได้กระทำคุณความดีต่อสังคมตามที่จำเลยทั้ง3อ้างก็ยังไม่มีเหตุเพียงพอที่จะรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยทั้ง3อุทธรณ์ของจำเลยทั้ง3ฟังไม่ขึ้น
พิพากษายืนที่สุดแล้วพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและอันนี้คือศาลฎีกานักการเมืองจบแล้วนะจบแล้ว หลังคำพิพากษาเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์ก็นำตัวนายฉลองนายภูมิสิทธิ์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนนางนาทีซึ่งเป็นภรรยาของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็ถูกนำตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางนี่นะฮะเจอคนละ9 เดือนนะครับซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามกับคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าก็ตามนั้นครับบ้านเมืองมีกฎหมายต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายและนี่จะเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉะนั้นคำถามต่างๆที่เวลาพวกผมไปปราบยาเสพติดหรือผู้มีอิทธิพลหรือจับกลุ่มผู้กระทำผิดตามกฎหมายก็ชัดเจนว่าไม่มีใครมาเอื้อกับใครได้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนี่หัวหน้าพรรคตอบเองเลยใช่ครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเมื่อศาลพิจารณาก็ต้องตามนั้นคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นะและในฐานะผู้สมัครสว.โพสต์ข้อความเสนอถึงกกต.ในการเลือกสว.ระดับจังหวัดว่าการเลือกรอบแรกในกลุ่มของผมจะมีความวุ่นวายและปัญหาแตกต่างกันมากระหว่างจังหวัดที่มีอำเภอน้อยกับอำเภอมากอำเภอน้อยคนน้อยจบไวอำเภอมากคนมากระบบธุรการก็ต้องเข้มแข็งกกต.ควรส่งคนจากส่วนกลางไปสนับสนุนนะข้อแนะนำที่2การเลือกรอบไขว้ควรจับสลากสายช่วงบ่ายอย่าจับเช้าแล้วพักเที่ยงเพราะถ้ารู้สายในช่วงเช้าการล็อบบี้และเสนอประโยชน์จะเกิดขึ้นในช่วงพักทานอาหารเที่ยงนั่นแหละนี่นะครับให้จับสลากนะครับสายเนี่ยในช่วงบ่ายเลยจับสลากสายในช่วงบ่ายเลยแล้วจะได้เลือกกันอย่าเว้นวรรคให้เขาไปเจรจาต้าอวยกันได้หรือว่าส่งซิกกันได้นะครับเมื่อจับสลากแล้วให้โอกาสแต่ละสายพูดคุยแนะนำตัวอย่างเท่าเทียม25 คนคนละ3 นาทีนะใช้เวลา75 นาทีการเลือกใช้เวลาไม่นานเพราะแต่ละหีบจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกเพียง5 คนแต่ละคนมีบัตรลงคะแนน4 ใบการนับคะแนนควรเอาบัตรของทุกกลุ่มในสายมารวมในหีบเดียวก่อนนับคะแนนเพื่อให้ผู้ลงคะแนนไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลการข่มขู่หรือเกรงว่าจะถูกเช็คบินหากไม่เลือกตามข้อตกลงนะครับหากกกต.เห็นด้วยควรออกเป็นหนังสือสั่งการไปยังทุกจังหวัดเพื่อให้เกิดการปฏิบัติเป็นไปในแนวทางเดียวนี่ท่านผู้ชมฮะข้อเสนอแนะจากคุณสมชัยนะก็น่าสนใจนะก็น่าสนใจเป็นการช่วยกกต.ให้ทำงานได้อย่างโปร่งใสแล้วก็สกัดไม่ให้มีการหัวกันโดยเฉพาะตอนนับคะแนนเอาบัตรมาเทกองรวมกันเลยนะอยู่ในหีบเดียวกันก่อนนะครับแล้วก็เวลานับออกมาเนี่ยมันจะได้ดูกันไม่ออกไม่อย่างนั้นถ้าเกิดไปแยกนับเดี๋ยวจะดูออกว่าตกลงกันไว้แล้วไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้เพราะมันน้อยมันก็ดูออกใช่ไหมมันจะมีการเช็คบินตอนหลังได้อันนี้เป็นการเลือกแม้จะพูดคำว่าเลือกตั้งมันก็กระดากปากเพราะไม่ใช่มีการเลือกตั้งจากประชาชนทั่วไปเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มของผู้สมัครใช่แล้วก็เลือกตัวเองได้ด้วยมันก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเลือกตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เลือกไขว้คนอื่นนะฮะอันนี้เป็นการเลือกที่ต้องบอกว่าแปลกประหลาดมากนะฮะแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็เป็นการจัดการเลือกที่จัดไปดูเหมือนกกต.ก็มีการปรับแต่งกติกาปรับแต่งเปลี่ยนระเบียบอะไรไปพลางด้วยนะฮะแล้วถ้าเกิดวันนี้อาจารย์สมชัยนะศรีสุทธิยากรแนะนำมาทั้งหมด5 ข้อถ้าเกิดกกต.เห็นด้วยบางข้อก็เป็นการทำงานที่ทำงานไปปรับแต่งกติกาไปอีกนะ ก็ดูน่ารักดีนะดูแบบยืดหยุ่นเป็นครั้งแรกเลยนะนี่แต่หนักสุดก็เห็นจะเป็นคดีที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่อันนั้นถึงขั้นโมฆะนะใช่ถูกต้องเรื่องโมฆะนะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่กกต.ก่อนหน้านี้มาแถลงก็เหมือนกับว่ามีกฎหมายเป็นหลังพิงใช่นะมีกฎหมายเป็นหลังพิง
เนื่องจากว่าเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มผู้สมัครฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนประชากรในจังหวัดนั้น ใช่ ใช่ไหม ใช่ ไม่เกี่ยวกับจำนวนประชากรในจังหวัดนั้น บางจังหวัดเล็กๆ โอ้โหแต่เวลาไปเลือกใช้เวลามาก เพราะมีคนมาสมัครเยอะก็มี ใช่ไหมมันไม่ได้อยู่กับจำนวนประชากรด้วยนะฮะ นี่ก็ถึงได้บอกเลยว่าบางคนคุณสนใจลงสวด้วยเหรอ มันเหมือนกับเกณฑ์ไงให้คนนั้นคนนู้นคนนี้คนนี้คนที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใช่ 10มาลง ใช่ เพื่อมาเลือกคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนของตัวเอง ใช่ไหมไอ้เงิน 2,500 เนี่ย ถ้าจะไปจ่ายให้เขาเพื่อให้เขามาลงสมัครสวเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหมนี่แหละฮะ